สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรเป็นแกลลอนบรรจุน้ำเครื่องปรุงอาหารครับทีนี้หลังจากการใช้หมดแล้วทีนี้จะนำตัวแกลลอนกลับมาใช้งานกันอีกครับดีกว่าทิ้งไปนะครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกนี้ค่อนข้างหนาครับกลับมาใช้งานได้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรนะครับจะนำตัวแกลลอนเนี้ยซึ่งเนื้อพลาสติกค่อนข้างหนานะครับจะมาทำของใช้กันนะครับของใช้ในห้องน้ำครับผมโอเคครับติดตามชมกันครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม